สวัสดีครับคุณผู้ฟังทางบ้านครับอยู่กับผมพงษ์พิษอ่อนละไมนะครับอย่าลืมกดติดตามและแชร์ข้อมูลดีๆทาง YouTube ช่องนี้นะครับคุณผู้ฟังครับเรื่องของสิ่งของต้องห้ามตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช2560นั้นนะครับมีอยู่ด้วยกันนะครับ3มาตราครับที่ระบุชัดเจนนะครับว่าห้ามนะครับห้ามเด็ดขาดเลยนะห้ามนำเข้ามาในเรือนจำนะครับซึ่งมีโทษทางกฎหมายด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟังครับตามมาตรา72ครับคุณผู้ฟังครับมาตรา72ของพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช2560นะครับตราเอาไว้นะครับว่าผู้ใดกระทำด้วยประการใดให้เข้ามาหรือให้ออกไปจากเรือนจำหรือครอบครองหรือใช้ในเรือนจำหรือรับจากหรือส่งมอบแก่ผู้ต้องขัง ซึ่งสิ่งของต้องห้ามดังต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับ1ยาเสพติดให้โทษวัตถุออกฤทธิ์และสารระเหยรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการเสพครับเรื่องที่สองสิ่งที่2ครับสุราหรือของมึนเมาอย่างอื่นสิ่งที่3ครับเครื่องมืออันเป็นอุปกรณ์ในการหลบหนีเรื่องที่4ครับอาวุธเครื่องกระสุนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนอย่างที่5ครับน้ำมันเชื้อเพลิงหรือวัตถุอื่นใดที่ก่อให้เกิดเพลิงได้อย่างที่6ครับเครื่องคอมพิวเตอร์โทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารอื่นรวมทั้งอุปกรณ์สำหรับสิ่งของดังกล่าวอย่างที่7ครับสิ่งของอื่นที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อเรือนจำหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนทั้งนี้ตามที่กำหนดในกฎกระทรวงครับ เรามาดูกันต่อในมาตราที่73นะครับซึ่งมาตรานี้นะครับระบุว่าผู้ใดกระทำด้วยประการใดให้เข้ามาหรือให้ออกไปจากเรือนจำหรือครอบครองหรือใช้ในเรือนจำหรือรับจากหรือส่งมอบแก่ผู้ต้องขังซึ่งสิ่งของต้องห้ามดังต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีครับหรือปรับไม่เกิน20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ 1. อุปกรณ์สำหรับเล่นการพนัน 2. ของเน่าเสียหรือของมีพิษต่อร่างกาย 3. เงินตรา 4. เครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับสักร่างกาย 5. สิ่งของอื่นที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเรือนจำหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนทั้งนี้ตามที่กำหนดในกฎกระทรวงครับ และสุดท้ายนะครับคุณผู้ฟังครับสิ่งของต้องห้ามตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช2560นะครับมาตราที่75ตราไว้เช่นนี้ครับถ้าผู้กระทำความผิดตามมาตรา72หรือ73เป็นเจ้าพนักงานเรือนจำหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในเรือนจำต้องระวังโทษเป็น3เท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นครับ คุณผู้ฟังครับและนี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งครับของสิ่งของต้องห้ามตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช2560ครับประกอบไปด้วยมาตรา72มาตรา73และมาตรา75ครับครั้งหน้านะครับผมจะมีอะไรที่จะมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามก็ขอให้รอรับฟังกันในวันถัดๆไปนะครับผมพงษ์พิษอ่อนละไมขอบคุณและสวัสดีครับคุณผู้ฟังทางบ้านครับอยู่กับผมพงษ์พิษอ่อนละไมนะครับอย่าลืมกดติดตามและแชร์ข้อมูลดีๆทาง YouTube ช่องนี้นะครับคุณผู้ฟังครับเรื่องของสิ่งของต้องห้ามตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช2560นั้นนะครับมีอยู่ด้วยกันนะครับ3มาตราครับที่ระบุชัดเจนนะครับว่าห้ามนะครับห้ามเด็ดขาดเลยนะห้ามนำเข้ามาในเรือนจำนะครับซึ่งมีโทษทางกฎหมายด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟังครับตามมาตรา72ครับคุณผู้ฟังครับมาตรา72ของพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช2560นะครับตราเอาไว้นะครับว่าผู้ใดกระทำด้วยประการใดให้เข้ามาหรือให้ออกไปจากเรือนจำหรือครอบครองหรือใช้ในเรือนจำหรือรับจากหรือส่งมอบแก่ผู้ต้องขัง ซึ่งสิ่งของต้องห้ามดังต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือ
ปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับ 1. ยาเสพติดให้โทษวัตถุออกฤทธิ์และสารระเหยรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการเสพครับเรื่องที่สิ่งที่2ครับสุราหรือของมึนเมาอย่างอื่นสิ่งที่3ครับเครื่องมืออันเป็นอุปกรณ์ในการหลบหนีเรื่องที่4ครับอาวุธเครื่องกระสุนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนอย่างที่5ครับน้ำมันเชื้อเพลิงหรือวัตถุอื่นใดที่ก่อให้เกิดเพลิงได้อย่างที่6ครับเครื่องคอมพิวเตอร์โทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารอื่นรวมทั้งอุปกรณ์สำหรับสิ่งของดังกล่าวอย่างที่7ครับสิ่งของอื่นที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อเรือนจำหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนทั้งนี้ตามที่กำหนดในกฎกระทรวงครับเรามาดูกันต่อในมาตราที่73นะครับซึ่งมาตรานี้นะครับระบุว่าผู้ใดกระทำด้วยประการใดให้เข้ามาหรือให้ออกไปจากเรือนจำหรือครอบครองหรือใช้ในเรือนจำหรือรับจากหรือส่งมอบแก่ผู้ต้องขังซึ่งสิ่งของต้องห้ามดังต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีครับหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ 1. อุปกรณ์สำหรับเล่นการพนัน 2. ของเน่าเสียหรือของมีพิษต่อร่างกาย 3. เงินตรา 4. เครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับสักร่างกาย 5. สิ่งของอื่นที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเรือนจำหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนทั้งนี้ตามที่กำหนดในกฎกระทรวงครับและสุดท้ายนะครับคุณผู้ฟังครับสิ่งของต้องห้ามตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช2560นะครับมาตราที่75ตราไว้เช่นนี้ครับถ้าผู้กระทำความผิดตามมาตรา72หรือ73เป็นเจ้าพนักงานเรือนจำหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในเรือนจำต้องระวังโทษเป็น3เท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นครับคุณผู้ฟังครับและนี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งครับของสิ่งของต้องห้ามตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช2560ครับประกอบไปด้วยมาตรา72มาตรา73และมาตรา75ครับครั้งหน้านะครับผมจะมีอะไรที่จะมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามก็ขอให้รอรับฟังกันในวันถัดๆไปนะครับผมพงษ์พิษอ่อนละไมขอบคุณและสวัสดีครับคุณผู้ฟังทางบ้านครับอยู่กับผมพงษ์พิษอ่อนละไมนะครับอย่าลืมกดติดตามและแชร์ข้อมูลดีๆทาง YouTube ช่องนี้นะครับคุณผู้ฟังครับเรื่องของสิ่งของต้องห้ามตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช2560นั้นนะครับมีอยู่ด้วยกันนะครับ3มาตราครับที่ระบุชัดเจนนะครับว่าห้ามนะครับห้ามเด็ดขาดเลยนะห้ามนำเข้ามาในเรือนจำนะครับซึ่งมีโทษทางกฎหมายด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟังครับตามมาตรา72ครับคุณผู้ฟังครับมาตรา72ของพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช2560นะครับตราเอาไว้นะครับว่าผู้ใดกระทำด้วยประการใดให้เข้ามาหรือให้ออกไปจากเรือนจำหรือครอบครองหรือใช้ในเรือนจำหรือรับจากหรือส่งมอบแก่ผู้ต้องขังซึ่งสิ่งของต้องห้ามดังต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับ 1. ยาเสพติดให้โทษวัตถุออกฤทธิ์และสารระเหยรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการเสพครับเรื่องที่สิ่งที่2ครับสุราหรือของมึนเมาอย่างอื่นสิ่งที่3ครับเครื่องมืออันเป็นอุปกรณ์ในการหลบหนีเรื่องที่4ครับอาวุธเครื่องกระสุนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนอย่างที่5ครับน้ำมันเชื้อเพลิงหรือวัตถุอื่นใดที่ก่อให้เกิดเพลิงได้อย่างที่6ครับเครื่องคอมพิวเตอร์โทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารอื่นรวมทั้งอุปกรณ์สำหรับสิ่งของดังกล่าวอย่างที่7ครับสิ่งของอื่นที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อเรือนจำหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนทั้งนี้ตามที่กำหนดในกฎกระทรวงครับ
เรามาดูกันต่อในมาตราที่73นะครับซึ่งมาตรานี้นะครับระบุว่าผู้ใดกระทำด้วยประการใดให้เข้ามาหรือให้ออกไปจากเรือนจำหรือครอบครองหรือใช้ในเรือนจำหรือรับจากหรือส่งมอบแก่ผู้ต้องขังซึ่งสิ่งของต้องห้ามดังต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีครับหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ 1. อุปกรณ์สำหรับเล่นการพนัน 2. ของเน่าเสียหรือของมีพิษต่อร่างกาย 3. เงินตรา 4. เครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับสักร่างกาย 5. สิ่งของอื่นที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเรือนจำหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนทั้งนี้ตามที่กำหนดในกฎกระทรวงครับและสุดท้ายนะครับคุณผู้ฟังครับสิ่งของต้องห้ามตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช2560นะครับมาตราที่75ตราไว้เช่นนี้ครับถ้าผู้กระทำความผิดตามมาตรา72หรือ73เป็นเจ้าพนักงานเรือนจำหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในเรือนจำต้องระวังโทษเป็น3เท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นครับคุณผู้ฟังครับและนี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งครับของสิ่งของต้องห้ามตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช2560ครับประกอบไปด้วยมาตรา72มาตรา73และมาตรา75ครับครั้งหน้านะครับผมจะมีอะไรที่จะมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามก็ขอให้รอรับฟังกันในวันถัดๆไปนะครับผมพงษ์พิษ อรมัยขอบคุณและสวัสดีครับ